เราต่างใช้ชีวิตอยู่บนความสูงที่แลกมาด้วยการทับถมในขณะที่ทุกคนกำลังก้าวเดินอย่างเร่งรีบไปตามทางเท้าของลอนดอนโรมหรือแม้แต่การก้มกราบพระประธานในวัดเก่าของไทยรู้กันหรือเปล่าคะว่าสิ่งที่เรากำลังเหยียบย่ำอยู่นั้นเป็นเพียงยอดเขาน้ำแข็งของหน้าประวัติศาสตร์เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบรรพบุรุษของเราถึงต้องพยายามอย่างหนักที่จะสร้างเมืองทับที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำไมพวกเขาไม่เลือกที่ว่างที่ใหม่แต่กลับเลือกที่จะถมทับซากศพของอารยธรรมเก่าให้จมดิ่งลงไปใต้ฝ่าเท้าจนพื้นดินค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลาวันนี้ค่ะรายการ Curious Minds จะพาทุกคนดำดิ่งลงไปสู่โลกที่ถูกลืมจากมหาวิหารที่จมอยู่ใต้รถไฟใต้ดินไปจนถึงปริศนาธรณีวิทยาที่เปลี่ยนเมืองหลวงทั่วโลกให้กลายเป็นเค้กพันชั้นแห่งความตายและการเกิดใหม่ไปหาคำตอบกันค่ะว่าใต้ฝ่าเท้าของพวกเราในวินาทีนี้มีใครหรืออะไรกำลังเฝ้ามองเราอยู่จากความมืดเบื้องล่างหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะนักโบราณคดีทั่วโลกต่างก็เผชิญกับปริศนาที่ชวนคนลุกเหมือนกันอยู่ข้อหนึ่งนั่นก็คือทำไมทุกครั้งที่เราขุดลึกลงไปใต้เมืองหลวงที่รุ่งเรืองที่สุดเราก็มักจะพบศพของเมืองที่เคยยิ่งใหญ่กว่านอนสงบนิ่งอยู่เบื้องล่างแล้วทำไมมนุษย์ถึงมีความกระหายที่จะสร้างอารยธรรมใหม่ทับลงบนเศษซากอดีตที่ยังไม่ทันมอดไหม้ดีปริศนานี้เริ่มต้นขึ้นใต้ฝ่าเท้าของผู้คนในลอนดอนย้อนกลับไปในศตวรรษที่19พอวิศวกรเขาเริ่มขุดเจาะระบบรถไฟใต้ดินนะคะพวกเขาค้นพบว่าใต้ถนนที่คับข้างของลอนดอนเนี่ยมันมีซากของลอนดินิยุมเมืองโรมันที่ถูกลืมเลือนไปนับพันปีสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือลอนดอนไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับอดีตแต่ชั้นดินของเมืองกลับหนาขึ้นเรื่อยๆทุกศตวรรษจนปัจจุบันลอนดอนรุ่นที่4รุ่นที่5ตั้งอยู่สูงกว่าจุดเริ่มต้นเดิมถึงหลายเมตรเรากับเมืองนี้ค่อยๆลอยตัวขึ้นจากอดีตที่เน่าเปื่อยถัดไปลงทางใต้มาหน่อยนะคะณกรุงโรมปริศนานี้กลับทวีความลึกลับขึ้นยิ่งกว่าในระหว่างการสร้างรถไฟใต้ดินสาย4นะคะนักโบราณคดีเขาพบกับโลกที่หยุดนิ่งข้างล่างลึกลงไป9เมตรพวกเขาพบกับค่ายทหารโรมันและคฤหาสน์หรูที่สภาพสมบูรณ์ราวกับเจ้าของเพิ่งจากไปเมื่อวานเลยโรมในปัจจุบันจึงไม่ใช่เมืองที่สร้างขึ้นข้างๆเมืองเก่าแต่มันคือเมืองที่สร้างครอบเมืองเก่าเอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ซ้อนทับกันเป็นชั้นๆอย่างแยกไม่ออกทีนี้เราขยับมาทางตะวันออกหน่อยนะคะในดินแดนอิรักต้นกำเนิดของเมโสโปเตเมียปริศนานี้ถูกบันทึกไว้ในรูปของเนินเขาที่เรียกว่าเทลมันดูเหมือนภูเขาตามธรรมชาติกลางทะเลทรายแต่ความจริงมันคือภูเขาที่สร้างจากความตายและการเกิดใหม่ค่ะเมื่อบ้านอิฐดินดิบพังทลายลงคนโบราณก็จะเหยียบมันให้ราบและสร้างทับทันทีจนเกิดเป็นเนินเขาสูงตระหง่านนับ10 เมตรมนุษย์ที่นี่ถูกล่ามไว้กับชัยภูมิที่ทิ้งไม่ได้ค่ะแม้จะต้องอาศัยอยู่บนหลังคาบ้านของบรรพบุรุษตัวเองก็ตามบินไปที่อีกซีกโลกหนึ่งนะคะที่เม็กซิโกซิตี้ปริศนานี้เด่นชัดจนน่าตระหนกเลยที่กลางจัตุรัสโซกาโลอันทันสมัยมหาวิหารสไตล์สเปนตั้งตระหง่านอยู่บนรากฐานของพีระมิดแอสแท็กที่ถูกทำลายเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเทนนอสติลันมหานครแห่งทะเลสาบกลับถูกกลบฝังและสร้างทับด้วยสถาปัตยกรรมยุโรปอย่างเบ็ดเสร็จราวกับต้องการสะกดดวงวิญญาณของอดีตไว้ใต้ฝ่าเท้าของผู้ชนะยังไงอย่างนั้นแหละหรือแม้แต่ในอยุธยาผืนแผ่นดินไทยที่ดูราบเรียบก็ยังมีเมืองเก่าที่รุ่งเรืองนามว่าอโยธยาตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกใกล้กับสถานีรถไฟอยุธยาปัจจุบันด้วยลักษณะพังเมืองรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่และรากฐานทางสังคมที่เข้มแข็งทำให้เมืองนี้เปรียบเสมือนต้นแบบทางวัฒนธรรมและศาสนาที่ส่งต่อความยิ่งใหญ่มาสู่ยุคอยุธยาอย่างเต็มตัวแล้วทำไมเราถึงไม่ย้ายไปที่อื่นล่ะทำไมลอนดอนถึงยังเป็นลอนดอนโรมถึงยังเป็นโรมแม้ว่าพื้นที่เหล่านี้จะเคยถูกเผาวอดหรือเกิดโรคระบาดจนไม่เหลือผู้คนความลับนี้ไม่ได้ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกค่ะแต่มันซ่อนอยู่ในสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดและความล้มเหลวของการจัดการความจริงในอดีตทีนี้ค่ะเราจะไปสืบดูกันว่าในอดีตที่วิทยาการยังเข้าไม่ถึงมนุษย์พยายามจัดการกับเมืองที่ตายแล้วยังไงและความผิดพลาดครั้งใหญ่ในอดีตนั้นได้กลายเป็นกับดักที่ขังเราไว้บนยอดตึกในปัจจุบันอย่างไรค่ะคำถามที่ยังค้างคาใจนักประวัติศาสตร์มานานก็คือในเมื่อโลกนี้กว้างใหญ่ทำไมมนุษย์ถึงยอมติดกับอยู่ในพื้นที่เดิมๆถึงแม้พื้นที่นั้นจะเคยเป็นสุสานหรือว่าซากปรักหักพังจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะแต่มันคือการตัดสินใจที่ถูกบีบบังคับด้วยปัจจัย3 ข้อด้วยกันก็คือปัจจัยแรก
สงครามเย็นกับโคลนตมในมหานครอย่างลอนดอนและโรมมนุษย์ไม่ได้สร้างทัพเพราะอยากได้ของใหม่เสมอไปค่ะแต่พวกเขาวิ่งหนีระดับน้ำในอดีตที่ระบบชลประทานยังไม่สมบูรณ์ทุกครั้งที่เกิดน้ำท่วมใหญ่แม่น้ำจะทิ้งตะกอนเลนสูงนับฟุตการจะขุดเอาโคลนมหาศาลออกจากเมืองนั้นใช้แรงงานมากกว่าการถมทับค่ะพวกเขาก็เลยเลือกทางเลือกที่ง่ายกว่าซึ่งก็คือการปูหินทับโคลนและสร้างบ้านใหม่บนนั้นไปเลยแต่ว่านั่นคือกับดักค่ะเพราะว่ายิ่งถมสูงระบบระบายน้ำเดิมก็ยิ่งพังทลายนำไปสู่น้ำท่วมที่หนักกว่าเดิมในครั้งถัดไปแล้วมันก็กลายเป็นวัฏจักรของการถมหนีความตายที่ไม่มีวันจบสิ้นค่ะปัจจัยที่2ก็คือมูลค่าของชัยภูมิทำไมชาวเมโสโปเตเมียในอิรักถึงยอมสร้างบ้านทับบนซากอิฐดินดิบจนกลายเป็นเนินเขาล่ะคำตอบก็คือทำเลที่ตั้งค่ะในทะเลทรายอันเวิ้งว้างจุดที่มีแหล่งน้ำหรือจุดตัดของเส้นทางสายใหม่มันมีค่ามากกว่าทองคำการย้ายเมืองไปเพียงไม่กี่กิโลเมตรอาจหมายถึงการสูญเสียอำนาจทางการค้าทั้งหมดก็ได้พวกเขาก็เลยยอมสร้างชีวิตบนซากศพของรุ่นก่อนเพื่อรักษาโฉนดที่ดินที่ดีที่สุดเอาไว้ค่ะแต่เมื่อเราหันกลับมามองที่อยุธยามรดกโลกที่ยังมีลมหายใจของเราปริศนาแห่งการทับถมยิ่งทวีความขลังค่ะนักโบราณคดีพบพระพุทธรูปศิลาทรายศิลปะแบบทวาราวดีและชิ้นส่วนประติมากรรมแบบเขมรซึ่งเก่าแก่กว่าศิลปะอยุธยาแท้ๆสิ่งนี้ค่ายืนยันว่าพื้นที่นี้มีคนอยู่มาก่อนพระเจ้าอู่ทองจะมาสร้างเมืองนี่คือหลักฐานของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอาจเคลื่อนย้ายเมื่ออารยธรรมหนึ่งล่มสลายลงผู้มาใหม่ก็มักจะเลือกสร้างวิหารทับลงบนตำแหน่งเดิมเพื่อสืบทอดพลังอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์จากอดีตอยุธยาจึงไม่ใช่แค่เมืองที่ถูกสร้างขึ้นครั้งเดียวแต่มันคือการวางอิฐทับความเชื่อเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนพื้นแผ่นดินสูงขึ้นด้วยแรงศรัทธาค่ะปัจจัยที่3นั้นน่าเกรงขามที่สุดนั่นก็คือการล่าอาณานิคมทางวิญญาณในเม็กซิโกซิตี้การสร้างทัพไม่ได้เกิดจากธรรมชาติแต่มันคือการจงใจลบชาวสเปนสั่งทุบพีระมิดแอสแท็กแล้วนำหินก้อนเดิมมาสร้างเป็นโบสถ์คริสต์บนตำแหน่งยอดพีระมิดเป๊ะๆการสร้างทัพในลักษณะนี้คือการประกาศว่าพระเจ้าองค์ใหม่ได้ขยี้พระเจ้าองค์เดิมลงไปใต้ฝ่าเท้าแล้วเป็นการฝังอดีตไว้ในความมืดเพื่อไม่ให้มันกลับมาทวงคืนอำนาจค่ะแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือยิ่งเราสร้างสูงขึ้นเท่าไหร่รากฐานเบื้องล่างก็ยิ่งเปราะบางลงเท่านั้นหรือเปล่าเพราะมันไม่ได้ถูกสร้างบนหินแกร่งแต่มันถูกสร้างบนช่องว่างของประวัติศาสตร์และเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าเมื่อความว่างเปล่านั้นรับน้ำหนักไม่ไหวสิ่งที่โผล่พ้นดินขึ้นมากลางกรุงโรมจะสั่นคลอนนิยามของโลกปัจจุบันได้ยังไงสิ่งที่สั่นคลอนนิยามของโลกสมัยใหม่อาจไม่ใช่ภัยจากอนาคตค่ะแต่คือความจริงที่ว่าเราไม่ได้สร้างเมืองของเราบนพื้นดินอย่างที่คิดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะแต่กำลังยืนอยู่เหนือชั้นซ้อนชั้นของอดีตที่เต็มไปด้วยโพรงป่องใต้ดินและโครงสร้างที่ถูกลืมเลือนค่ะทุกย่างก้าวบนถนนที่ทันสมัยอาจหมายถึงการฝากชีวิตไว้กับผนังหินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านโรงอาบน้ำหรือว่าวิหารของผู้คนซึ่งจากไปแล้วกว่า 2,000 ปีการค้นพบใต้กรุงโรมเผยให้เห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่รากฐานโบราณเหล่านี้เสื่อมสภาพหรือว่าถูกรบกวนด้วยการพัฒนาที่ขาดความเข้าใจเมืองหลวงที่เราภาคภูมิใจก็อาจไม่ได้พังทลายอย่างฉับพลันนะคะแต่จะค่อยๆสุดตัวเรากับอดีตกำลังดึงปัจจุบันให้จมกลับลงไปหาค่ะนี่คือสิ่งที่สั่นคลอนนิยามของความมั่นคงเพราะเราค้นพบว่าอดีตไม่ได้หายไปไหนมันยังคงอยู่ข้างใต้ทำหน้าที่แบกรับน้ำหนักของอนาคตอย่างเงียบงันไม่ว่าจะเป็นอิฐเก่าใต้กรุงศรีอยุธยาหรือโครงสร้างโบราณใต้มหานครลอนดอนเมื่อสิ่งที่อยู่ข้างล่างเริ่มพังทลายทุกสิ่งที่เราสร้างไว้ข้างบนก็อาจจะเป็นเพียงภาพลวงตาของความแข็งแรงเท่านั้นเราต่างเป็นเพียงชั้นดินชั้นล่าสุดในลำดับชั้นที่ไม่มีวันจบสิ้นในอนาคตอันไกลสิ่งที่เราเรียกว่านวัตกรรมหรือว่าความยิ่งใหญ่ในวันนี้ก็อาจจะกลายเป็นเพียงช่องว่างที่รอการถมทับและเป็นรากฐานที่เปราะบางให้กับใครบางคนที่ยังไม่ได้เกิดมาและในท้ายที่สุดประวัติศาสตร์ก็มักจะมีวิธีทวงคืนพื้นที่ของมันเสมอผ่านความเงียบงันใต้ฝ่าเท้าเราตลอดกาลจะเห็นได้นะคะว่าโลกของเราเนี่ยมีอะไรให้เราค้นพบเสมอซึ่งถ้าหากใครมีข้อมูลหรือว่ามุมมองที่ต่างออกไปก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ด้านล่างนะคะและถ้าเพื่อนๆชอบการเดินทางหาคำตอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อมาหาคำตอบในเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันที่ความสงสัยนำทางเรามาพบกันนะคะสวัสดีค่ะ